สดีค่ะคุณผู้ชมวันนี้อยู่กับอิ่มนะคะ City Seed Property ค่ะคุณผู้ชมคะอย่าเพิ่งตกใจนะคะว่าวันนี้ทำไมอิ่มสวยจังเลยอันนี้รีเควสต์โดยส่วนตัวค่ะว่าอยากจะแต่งตัวเป็นสาวน้อยเมืองเหนือนะคะเพื่อให้เกียรติกับบ้านให้เกียรติกับสถานที่ที่จะพาคุณผู้ชมมาดูในวันนี้นะคะซึ่งบ้านหลังนี้นะคะมีเอกลักษณ์เป็นของตัวเองมากเลยค่ะจะเป็นสไตล์แบบล้านนาประยุกต์นะคะหรือล้านนาร่วมสมัยค่ะบ้านหลังนี้นะคะอยู่ที่ตำบลห้วยทรายอำเภอแม่ริมจังหวัดเชียงใหม่ค่ะห่างจากตัวเมืองเพียงแค่20นาทีเท่านั้นเองค่ะอยู่ใกล้กับโรงเรียนเปรมตินสุรานนท์เพียงแค่5นาทีเท่านั้นเองค่ะนะคะซึ่งบ้านหลังนี้นะคะมีพื้นที่ใช้สอยทั้งหมดภายในบ้าน400ตารางเมตรค่ะแล้วก็ตั้งอยู่บนที่ดิน6ไร่นะคะ6ไร่96ตารางวาค่ะพื้นที่ใช้สอยพื้นที่ดินค่อนข้างกว้างนะคะแล้วก็มีบรรยากาศเหมือนบ้านสวนค่ะมีต้นไม้ล้อมรอบนะคะบรรยากาศดีมากๆเลยค่ะซึ่งบ้านจะออกแบบพิเศษนะคะเจ้าของบ้านเขาพิถีพิถันในการสร้างเลือกใช้วัสดุอย่างดีเลยนะคะซึ่งเขารักบ้านหลังนี้มากเลยค่ะเอาละค่ะคุณผู้ชมเดี๋ยวอิมจะพาไปดูกันนะคะว่าบ้านหลังนี้มีความพิเศษยังไงแต่ว่าเดี๋ยวเราจะไปเริ่มกันข้างหน้าบ้านนะคะจากรั้วเลยค่ะตามมาเลยค่ะคุณผู้ชมคะตอนนี้อิมยืนอยู่หน้าบ้านแล้วนะคะซึ่งข้างหน้าบ้านเนี่ยเขาก็จะเป็นรั้วตรงนี้จะเป็นซุ้มประตูขนาดใหญ่เลยนะคะก็เป็นสไตล์ล้านนานะคะซึ่งตรงรั้วฝั่งนี้นะคะเขาก็จะประดับด้วยนกยูงนะคะสีทองค่ะซึ่งเข้ากับสไตล์ของบ้านข้างในนะคะคือนกยูงเนี่ยจะเป็นสัญลักษณ์ของความสง่างามค่ะซึ่งทางเจ้าของบ้านเนี่ยเขาออกแบบมาอย่างดีแล้วนะคะโอเคคุณผู้ชมคะจากประตูทางเข้าบ้านนะคะจะมีอยู่3ชั้นด้วยกันนะคะประตูแรกจะเป็นประตูเหล็กสีเขียวนะคะตรงนี้ระบบความปลอดภัยแน่นหนามากๆเลยค่ะอันนี้ชั้นแรกนะคะควบคุมด้วยระบบรีโมทนะคะแล้วก็จะมีประตูอีกฝั่งหนึ่งทางขวามือด้านนู้นก็จะเป็นประตูเหล็กเหมือนกันควบคุมด้วยระบบรีโมทค่ะแต่ว่าเดี๋ยวค่อยพาไปดูอีกทีหนึ่งนะคะค่ะเดินเข้ามานะคะก็จะสังเกตถึงความร่มรื่นความสงบนะคะรายล้อมไปด้วยบรรยากาศต้นไม้ค่ะบรรยากาศสวนค่ะบรรยากาศดีมากเลยนะคะแล้วก็บ้านก็จะเหมือนอยู่เป็นเกาะลอยอะค่ะเกาะกลางนะคะซึ่งเขาจะขุดเป็นคูรอบบ้านไว้นะคะซึ่งให้ความปลูกต้นไม้ปลูกไม้มงคลนะคะมีไผ่สีทองมีต้นมะพร้าวส้มโอดอกลีลาวดีนะคะค่ะจากหน้าบ้านมาก็จะเขาจะลาดพื้นคอนกรีตลาดพื้นซีเมนต์ตั้งแต่หน้าบ้านจนถึงทางเข้าบ้านเลยนะคะเนี่ยค่ะคุณผู้ชมข้างก่อนถึงเข้าบ้านต้นไม้เยอะมากๆเลยค่ะมีต้นมะพร้าวด้วยนะคะนี่มีซุ้มตรงนี้ก็จะมีรูปปั้นสิงห์นะคะซึ่งเข้ากับสไตล์ของเจ้าของบ้านค่ะเขาชอบสไตล์นี้นะคะล้านนาแบบประยุกต์แบบร่วมสมัยนะคะค่ะประตูตรงนี้ก็เป็นประตูเหล็กควบคุมด้วยระบบรีโมทเหมือนกันค่ะคุณผู้ชมนะคะเย็นนะคะไม่ร้อนเลยจริงๆวันนี้อากาศร้อนแต่ว่าอยู่ในบ้านเนี่ยอยู่ในสถานที่แห่งนี้อากาศเย็นมากเลยค่ะสบายนะคะค่ะพื้นที่อยู่ตรงนี้นะคะก็จะเป็นพื้นซีเมนต์ปูนสีแดงนะคะแล้วก็มีขีดเส้นเพื่อกันลื่นนะคะค่ะสามารถจอดรถได้ 2-3 คันนะคะคุณผู้ชมค่ะอันนี้เริ่มเข้าสู่ตัวบ้านแล้วนะคะตรงนี้จะเป็นทางเข้าหน้าบ้านค่ะนะคะโอเคก็สังเกตนะคะบ้านสไตล์ล้านนาเนี่ยเขาจะเป็นเสาต้นใหญ่ๆเขาจะเน้นเสาเยอะๆคือสมัยก่อนบ้านเขาจะเน้นเสาเยอะๆเสาไม้เสาปูนเงี้ยค่ะเพื่อเสริมฐานเสริมความแข็งแรงของภายในตัวบ้านนะคะเนี่ยค่ะพิเศษอย่างหนึ่งตอนเข้าบ้านมาเนี่ยค่ะโต๊ะไม้สักตัวใหญ่เลยนะคะสวยมากเลยค่ะอยากขโมยกลับบ้านแต่ว่าทำไม่ได้มันใหญ่เกินนะคะค
ค่ะแล้วก็จะมีทางลงน้ำตรงนี้นะคะเนี่ยค่ะจะบอกว่าทางพื้นรอบบ้านนะคะคุณผู้ชมเขาจะปูเป็นอิฐนะคะอิฐดินเผานะคะเนี่ยค่ะไม่ต้องออกไปเที่ยวไหนเลยคืออยู่ในบ้านหลังนี้คือครบเลยค่ะคือแบบวันพักผ่อนสบายๆนะคะให้อาหารปลาข้างล่างมีปลาด้วยนะคะสมมุติว่าเราให้อาหารปลาทิพย์ไปนะคะค่ะเดี๋ยวเชิญด้านนี้เลยค่ะนี่นะคะเป็นบันไดสเต็ปลงมาอันนี้จะเป็นทางเข้าบ้านนะคะค่ะประตูแบบนี้เป็นประตูแบบโบราณนะคะคุณผู้ชมนี่ค่ะสเต็ปขึ้นบ้านเชิญเลยค่ะตรงนี้ก็จะเห็นว่าเป็นแผนที่นะคะว่าอันนี้เป็นที่ดินของบ้านหลังนี้ของสถานที่ตรงนี้นะคะซึ่งทางมาเข้าบ้านที่เนี่ยค่ะก็จะเป็นทางเดียวกับทางไปพระพุทธบาท400นะคะคุณผู้ชมเขาบอกรายละเอียดหมดเลยค่ะว่าเขาปลูกต้นไม้อะไรบ้างต้นไม้มงคลดอกไม้อย่างเงี้ยค่ะว่าจุดไหนปลูกอะไรยังไงบ้างค่ะระหว่างทางตรงนี้นะคะก็จากตัวบ้านกับถึงฝั่งตรงนี้นะคะก็จะกว้างประมาณ2 เมตรครึ่งนะคะคุณผู้ชมคะอันนี้เป็นเสาไม้สักแท้นะคะคือเสาไม้สักแท้ตรงนี้จะเป็นรสนิยมส่วนตัวของเจ้าของบ้านนะคะเขาชอบไม้สักค่ะซึ่งเขาจะเอามาเสริมฐานจากเพดานฝ้าหลังคาที่ยื่นออกมาตรงนี้นะคะจากตรงนี้2 เมตรครึ่งฝ้าหลังคายาวออกมาประมาณ3 เมตรครึ่งค่ะซึ่งใช้ไม้เพื่อเสริมฐานกันนะคะค่ะคุณผู้ชมฝั่งขวามือตรงนี้ก็จะเป็นที่นั่งพักผ่อนอีกแล้วค่ะเป็นซุ้มประตูใหญ่ๆสไตล์ล้านนานะคะเหมือนเป็นลายกระหนกค่ะซุ้มใหญ่ๆสีขาวจะมีทั้งหมด3 ซุ้มด้วยกันนะคะรอบบ้านเนี่ยค่ะบรรยากาศร่มรื่นมากเลยนะคะเงียบสงบค่ะเจ้านางน้อยแห่งเชียงใหม่ชอบมากเลยนะคะค่ะเจ้าของบ้านเขาเป็นคนรักบ้านหลังนี้มากๆเลยนะคะคุณผู้ชมค่ะก่อนจะเข้าบ้านนะคะขอแวะไปดูสระแป๊บหนึ่งนะคะเดี๋ยวตามมาเลยค่ะสระของเราอยู่ด้านนี้นะคะขนาดความกว้างคูณยาวจะอยู่ที่5 เมตรคูณ10 เมตรค่ะฝั่งนี้จะเป็นด้านตื้นก่อนนะคะแล้วก็ไล่ระดับความลึกลงมาทางด้านนี้ค่ะสระน้ำค่อนข้างใหญ่นะคะว่ายน้ำไปกลับได้อย่างสบายๆเลยค่ะคุณผู้ชมค่ะผนังที่ใช้กระเบื้องที่ใช้ในสระนะคะก็จะเป็นกระเบื้องเซรามิกเนาะส่วนผนังที่ใช้ก่อสร้างในตัวบ้านนะคะภายรอบบ้านนะคะเขาจะใช้เป็นอิฐมอนค่ะอิฐมอนก่อขึ้นมา2 ชั้นนะคะซึ่งจะให้ความแข็งแรงความมั่นคงนะคะแข็งแรงมากๆเลยค่ะอิฐมอนนะคะคุณผู้ชมคะเจ้าของบ้านหลังนี้นะคะเป็นคนที่รักบ้านมากๆเลยค่ะเขามีบ้านอีกหลายหลังที่อำเภอแม่ริมนะคะแต่ว่าบ้านหลังนี้เขารักมากที่สุดค่ะแต่ว่าเขาจำเป็นต้องขายแต่ว่าไม่ได้รีบร้อนที่จะขายอะไรคือเขามีลูกทั้งหมดด้วยกัน4 คนนะคะแต่ว่าตอนนี้ลูกเขาไปเรียนที่ต่างประเทศค่ะคุณผู้ชมตอนนี้อิ่มอยู่ที่โซน living ห้องนั่งเล่นนะคะภายในตัวบ้านนะคะเข้ามาก็สัมผัสถึงบรรยากาศเย็นสบายค่ะมีเอกลักษณ์คือรอบบ้านรอบห้องตัวนี้นะคะจะตกแต่งด้วยภาพทางเหนือนะคะศิลปะทางล้านนาค่ะจะเป็นรูปวาดนะคะจากศิลปินคุณเกรียงไกรเผ่าจินดานะคะค่ะแล้วก็พื้นอันนี้เพิ่งเปลี่ยนใหม่เลยนะคะคุณผู้ชมเปลี่ยนใหม่ได้ประมาณ3 เดือนค่ะอันนี้พื้นเปลี่ยนเงาวับเลยนะคะใหม่เลยค่ะ แล้วก็การตกแต่งภายในห้องนี้นะคะก็จะคุมโทนค่ะเป็นสีน้ำตาลแล้วก็เฟอร์นิเจอร์เป็นสีน้ำตาลแล้วก็ผนังเป็นสีขาวฝ้าเพดานเล่นระดับเป็นช่องๆนะคะติดไฟ
ค่ะแล้วก็มีเครื่องปรับอากาศ2ตัวนะคะโซฟาตัวใหญ่เลยค่ะเหตุผลที่เจ้าของบ้านเขาขายบ้านเนี่ยค่ะเพราะว่าเขาทำออกมาแค่3ห้องนอนแต่ว่าเขามีลูก4คนก็เลยไม่เพียงพอนะคะค่ะห้องนั่งเล่นตรงนี้นะคะจะมี2ห้องนอนค่ะคุณผู้ชมเดี๋ยวเราไปชมห้องนี้กันก่อนดีกว่านะคะมีเปียโนด้วยนะคะค่ะห้องตกแต่งสไตล์ล้านนาค่ะจะบอกว่าเป็นล้านนาก็จริงแต่ไม่เชยเลยนะคะเป็นการตกแต่งที่ผสมผสานลงตัวมากๆกับความทันสมัยความสมัยใหม่อะค่ะตรงหัวเตียงตรงนี้นะคะจะเป็นไม้สักแท้นะคะคุณผู้ชมอันนี้เป็นประตูจำลองเป็นประตูหน้าต่างบานพับนะคะแล้วก็ภาพวาดข้างในก็คือเหมือนตื่นเช้ามาแล้วเห็นวิวข้างนอกอย่างเงี้ยค่ะเตียงขนาด5 ฟุตนะคะตรงนี้เตียงนุ่มมากเลยค่ะนะคะแล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นบิวอินไม้สักค่ะบิวอินไม้สักสวยมากๆเลยค่ะห้องน้ำนะคะห้องน้ำก็จะเป็นห้องนี้จะเป็นโทนสีกะปินะคะท็อปหินแกรนิตค่ะแล้วก็อ่างล้างหน้าชักโครกเห็นไหมคะดูดีมีสไตล์มากเลยค่ะแล้วก็โซนฝั่งนี้ก็จะเป็นเรนชาวเวอร์นะคะกระเบื้องที่ใช้จะเป็นกระเบื้องเซรามิกเคลือบแก้วนะคะสวยมากๆเลยค่ะพื้นก็จะเป็นพื้นกันลื่นนะคะคุณผู้ชมค่ะแม้แต่ประตูก็เป็นแบบกรอนขัดแบบนี้นะคะเป็นแบบนี้ทุกห้องเลยค่ะซึ่งเป็นแบบสมัยโบราณแต่เป็นแบบประตูกรอนโบราณนะคะแต่เข้ากับยุคสมัยตอนนี้มากเลยค่ะเอาละค่ะเดี๋ยวเราไปดูอีกห้องนึงนะคะจะเลยค่ะห้องน่าอยู่ทุกห้องเลยค่ะคุณผู้ชมอันนี้จะเป็นเตียง6 ฟุตนะคะค่ะตกแต่งข้างตรงนี้หัวเตียงหันมาฝั่งนี้นะคะก็ตกแต่งเหมือนกันอันนี้ก็จะเป็นภาพวาดวิวแบบชนบทชาวบ้านสมัยก่อนนะคะค่ะแล้วก็เป็นประตูบานพับหน้าต่างแบบนี้มีห้องน้ำในตัวนะคะค่ะห้องนี้จะเป็นเหมือนห้องนั้นนะคะห้องน้ำเหมือนกันแต่ออกแบบคนละฝั่งเฉยๆอันนี้ก็จะเป็นกระเบื้องเซรามิกเคลือบแก้วนะคะแต่ว่าจะเป็นสีกลีบดอกบัวค่ะคุณผู้ชมสวยจังเลยอ่ะนะคะชอบสไตล์ที่มันเข้ากันนะคะอันนี้จะเป็นตู้เสื้อผ้านะคะขนาดเสื้อผ้าเป็นสไตล์ล้านนาเลยค่ะซึ่งเป็นความชอบส่วนตัวของทางเจ้าของบ้านเองด้วยนะคะ ค่ะพื้นไม้สำหรับพื้นไม้ในห้องนะคะจะเป็นไม้ลามิเนตค่ะเหยียบแล้วจะรู้สึกนุ่มเท้านะคะค่ะคุณผู้ชมคะถัดมาจากตรงนี้นะคะก็จะเป็นอีกห้องน้ำนึงค่ะจะเป็นห้องน้ำรวมเป็นห้องน้ำแขกนะคะข้างในก็เห็นไหมคะที่บอกสีเขาจะออกแบบคนละสีภายในห้องอะค่ะอันนี้จะออกเป็นสีเขียวมรกตนะคะเป็นเซรามิกเคลือบแก้วค่ะสวยมากๆเลยอันนี้ก็จะเป็นอ่างดินเผานะคะอ่างดินเผาเคลือบสีเขียวข้างบนก็ท็อปแกรนิตนะคะท็อปแกรนิตผสานกับเชลไม้สักนะคะสวยค่ะรูปภาพรูปวาดนี่นะคะก็สไตล์ล้านนาค่ะค่ะอันนี้ประตูทางตรงนี้นะคะก็จะทะลุไปห้องครัวค่ะช่องห่างจากตรงนี้จะกว้างประมาณ3 เมตรนะคะฝั่งนี้จะเป็นวิวสระว่ายน้ำค่ะเราสามารถเปิดประตูออกไปรับลมรับแสงข้างนอกได้นะคะแต่ว่ายังไม่เปิดเนาะค่ะแล้วก็ฝั่งนี้ด้วยค่ะฝั่งนี้ก็จะเป็นวิวสวนนะคะคุณผู้ชมวิวสวนวิวคูที่เขาขุดนะคะร่มรื่นมากๆเลยนะคะต่อไปประตูทะลุตรงนี้ค่ะเข้ามาก็จะรู้สึกถึงความโปร่งโล่งนะคะของห้องทานข้าวนะคะจะเป็นโต๊ะไม้สักแท้ค่ะแล้วก็กระจก
ตัวใหญ่เลยนะคะทับอีกทีหนึ่งมีที่นั่ง6ที่นั่งนะคะโคมไฟแชนเดเลียค่ะสวยมากๆเลยก็เพดานนะคะก็จะสูงเป็นเขาเรียกว่าถ้าเป็นทางเหนือก็จะเรียกว่าจ่องนะคะตรงไม้ตรงนั้นค่ะก็จากพื้นถึงเพดานตรงนี้ก็คือเขาจะเป็นหลุมลึกขึ้นไปนะคะเหมือนเป็นหน้าจั่วค่ะโอเคค่ะตู้เย็นตัวใหญ่มากเลยนะคะอันนี้ก็เป็นไม้อย่างดีนะคะคุณผู้ชมไม้อย่างดีค่ะเนี่ยเป็นที่ใส่ของชั้นวางของลิ้นชักต่างๆค่ะนี่เป็นห้องครัวนะคะเคาน์เตอร์ก็จะเป็นท็อปหินแกรนิตนะคะนี่ก็เป็นไม้สักแท้เลยนะคะไม้สักสีทองค่ะสวยมากๆค่ะบิวอินที่ใส่ของเก็บของเยอะมากๆเลยค่ะนะคะมีซิงค์ล้างจานนะคะ2ช่องค่ะฮูดดูดอากาศนะคะมีเตาแก๊ส3หัวค่ะข้างบนเพดานเขาละเอียดมากเลยนะคะในการสร้างตรงนี้เนาะเป็นเพดานถึงแม้จะเป็นห้องครัวแต่ก็ยังมีการตกแต่งเป็นเพดานฝ้าหลุมลึกเข้าไปแล้วก็ใส่เป็นโคมไฟนะคะสวยมากเลยค่ะค่ะอิมชอบห้องนี้จังเลยอะเพราะมันดูโปร่งโล่งสบายดีต่อไปเจ้านางจะพาไปชมด้านนี้นะคะทะลุออกมาจากห้องครัวซ้ายมือตรงนี้นะคะจะเป็นลานซักล้างค่ะจะมีเครื่องซักผ้าอยู่2ตัวนะคะก็รอบๆก็จะเป็นคูรอบบ้านนะคะค่ะฝั่งนี้ก็จะเป็นเดินทะลุมาอีกฝั่งหนึ่งนะคะก็จะเดินทะลุมาเป็นสระว่ายน้ำค่ะที่เราเปิดกันเมื่อกี้นะคะค่ะคุณผู้ชมคะเดี๋ยวอิมจะพาเดินลงไปตรงนี้นะคะเป็นบันได4ขั้นลงมาค่ะแล้วก็ซุ้มประตูใหญ่เหมาะมากกับการเป็นเจ้านางน้อยวันนี้นะคะเป็นซุ้มประตูใหญ่สีขาวค่ะก็เดินลงมาอีก5ขั้นนะคะเนี่ยค่ะรอบๆบรรยากาศเป็นสวนค่ะคุณผู้ชมมีต้นมะนาวต้นส้มโอนะคะมะพร้าวค่ะก็ถ้าคุณผู้ชมสนใจเนี่ยสมมุติว่าต้องได้ซื้อบ้านหลังนี้จริงๆเนี่ยซื้อเรือเป็ดมาปั่นรอบคูตรงนี้ก็น่าจะเก๋ดีนะคะ ร่มเงาร่มรื่นมากๆเลยค่ะนี่นะคะตอนนี้ยิมอยู่บนสะพานค่ะบนสะพานตรงนี้จะเป็นเชื่อมระหว่างตัวบ้านกับทางมาสวนอีกฝั่งหนึ่งนะคะแต่ว่าเราเดินไปทางนั้นไม่ได้ค่ะเพราะว่าเขาปิดประตูกรงเหล็กไว้กันน้องหมานะคะก็เลยพาชมได้แค่นี้ก่อนเนี่ยค่ะวันหนึ่งวันหยุดอย่างเงี้ยไม่ต้องออกไปไหนละค่ะอยู่ในบ้านอารมณ์เหมือนอยู่ในรีสอร์ทนะคะคุณผู้ชมบรรยากาศดีมากลมพัดเย็นสบายค่ะค่ะอันนี้จะเป็นบรรยากาศดูตัวเห็นเป็นตัวบ้านนะคะบ้านสวยมากเป็นกึ่งปูนกึ่งไม้ค่ะเป็นแนวประยุกต์ล้านนาร่วมสมัยนะคะค่ะคุณผู้ชมคะตอนนี้หยิมพาชมบ้านชั้น1เรียบร้อยแล้วนะคะแล้วก็บริเวณรอบบ้านส่วนหนึ่งนะคะเดี๋ยวเราไปชมข้างบนชั้น2กันดีกว่าค่ะว่าความพิเศษของเขาจะมีอะไรอีกเนาะตามมาเลยค่ะค่ะตอนนี้นะคะก็กลับเข้ามาภายในตัวบ้านนะคะโซน living area อีกครั้งหนึ่งนะคะก็โซนนี้นะคะจะเป็น common area ค่ะก็บริเวณนี้จะทุกคนในบ้านนะคะสามารถใช้ร่วมกันนะคะซึ่งข้างล่างนี้ก็จะมีห้องนอน2ห้องนะคะสามารถปรับเป็นห้องนอนแขกกับห้องนอนผู้สูงอายุได้ค่ะเพราะว่าอยู่ชั้น1นะคะนี่ค่ะคุณผู้ชมอันนี้นะคะก็จะเป็นของตกแต่งภายในบ้านค่ะล้านนาแท้ๆเลยนะคะเอาละค่ะเดี๋ยวเราขึ้นไปชมชั้น2กันดีกว่าค่ะบันไดนะคะก็จะมีความกว้างประมาณเมตร80 เซนนะคะคุณผู้ชมดูตรงนี้นะคะจะเป็นไม้สักแท้นะคะตรงลูกกรงบันไดฉลุลายค่ะละเอียดมากๆเลยค่ะสวยงามประณีตนะคะคือเจ้าของบ้านเขาจ้าง
เขาให้ช่างมาทำช่างฝีมือโดยเฉพาะมาทำเลยนะคะค่ะเดี๋ยวขึ้นไปชมชั้น2กันดีกว่าค่ะค่ะนี่จะเป็นชั้น2ของตัวบ้านนะคะคุณผู้ชมพื้นไม้สักแท้เลยนะคะข้างบนนี้นะคะค่ะตรงนี้จะเป็นอุปกรณ์ของเก่าสไตล์เก่านะคะจะเป็นแนววินเทจนะคะซึ่งมันเข้ากับสไตล์ของบ้านมากๆเลยนะคะคุณผู้ชมคะถึงแม้ว่าบ้านหลังนี้จะเป็นแบบล้านนานะคะแต่เป็นแบบประยุกต์ร่วมสมัยดูจากโคมไฟแชนเดเลียร์ตรงนี้นะคะจะมีความทันสมัยขึ้นมาค่ะก็คือจะเป็นคริสตัลนะคะตรงนี้ก็มีค่ะนี่นะคะอันนี้ก็จะเป็นแชนเดเลียร์ขึ้นมาระยะโคมไฟระยะสูงลงมาเลยค่ะข้างบนเพดานนะคะจากพื้นขึ้นไปค่อนข้างสูงนะคะอันนี้จะให้ความรู้สึกโปร่งโล่งค่ะซึ่งจะตกแต่งเป็นกระจกแก้วหลากสีนะคะข้างบนค่ะลึกเป็นหลุมลึกเข้าไปนะคะข้างบนจะเป็นคานไม้ค่ะเรียกว่าจ๋องนะคะทางภาคเหนือค่ะเดี๋ยวจะพาไปชมในห้องนอนมาสเตอร์นะคะหรือห้องสวีทนะคะนี่ค่ะประตูโบราณเปิดรอเจ้านางน้อยเรียบร้อยแล้วค่ะก็เข้ามาก็จะเห็นเป็น walk-in closet นะคะเป็น built-in นะคะไม้สักแท้นะคะค่ะนี่ค่ะโคมไฟสวยมากๆเลยก็เป็นฝ้าเพดานเล่นระดับลึกหลุมลึกขึ้นไปนะคะแล้วก็มีแอร์ปรับอากาศนะคะไดกินยี่ห้อไดกินนะคะจริงๆเมื่อก่อนห้องนี้ตรงนี้นะคะจะเป็นห้องนอนอีกห้องนึงค่ะจะสามารถเสริมเตียงเล็กได้ตรงนี้นะคะเนี่ยค่ะมีประตูหน้าต่างบานยาวใหญ่เลยนะคะค่ะเดี๋ยวมาฝั่งนี้นะคะก็ระหว่างทางจากห้องแต่งตัวมาตรงนี้เราก็จะเจอเป็นเคาน์เตอร์ล้างหน้าล้างมือนะคะจะเป็นอ่างล้างหน้าอ่างล้างมือดินเผาพิมพ์ลายนะคะสวยมากมีเอกลักษณ์มากๆเลยค่ะแล้วก็เป็นกระจกนะคะตัวเคาน์เตอร์ก็เป็นท็อปแกรนิตแล้วก็ไม้สักแท้ค่ะคุณผู้ชมนี่นะคะห้องน้ำอยู่ซ้ายมือตรงนี้ค่ะก็จะประตูบานนี้กับประตูบานนี้ติดกันเลยแต่ว่าอันนี้เขาออกแบบมาอย่างดีแล้วนะคะว่าต้องการให้มันติดกันแต่ว่าจริงๆเราเปิดฝั่งเดียวก็ได้นะคะค่ะเชิญเลยค่ะห้องน้ำตรงนี้ก็อาบน้ำได้มีเรนช์โชเวอร์นะคะมีชักโครกอยู่ฝั่งนี้นะคะเรนช์โชเวอร์มีเครื่องปรับน้ำอุ่นค่ะเครื่องทำน้ำร้อนนะคะก็ตอนอาบน้ำก็เปิดหน้าต่างก็ได้อารมณ์ก็เซ็กซี่นิดนึงแต่ว่าเปิดได้ค่ะคือไม่มีใครมองเห็นอยู่แล้วค่ะมองลงไปข้างล่างก็จะเป็นวิวสวนนะคะโอเคค่ะเชิญด้านนี้เลยค่ะอันนี้จะเป็นห้องนอนมาสเตอร์นะคะห้องนอนมาสเตอร์ซึ่งซ้ายมืออิ่มเมื่อก่อนจะเป็นห้องน้ำค่ะแต่ว่าเจ้าของบ้านเพิ่งย้ายออกไปขอโทษค่ะเพิ่งย้ายอ่างอาบน้ำออกไปแล้วก็ทำเป็นเตียงนอนเล็กแทนนะคะก็ฝั่งนี้เขาจะเป็นอ่างอาบน้ำแบบลอยตัวนะคะอยู่ด้านนี้เลยแต่ว่าเขาปรับเป็นห้องนอนนะคะค่ะเนี่ยค่ะก็จะเป็นหน้าต่างประตูบานใหญ่รอบด้านเลยนะคะแล้วก็นี้จะเป็นเตียงใหญ่ค่ะเตียงใหญ่ตรงนี้ขนาด6ฟุตนะคะด้านหัวเตียงก็จะเป็นไม้สักแท้มีศิลปะตกแต่งเหมือนเดิมค่ะก็จำลองเป็นเหมือนเปิดหน้าต่างออกไปแล้วก็พบแสงด้านนอกนะคะตรงนี้น่าจะเป็นแม่น้ำปิงค่ะแม่น้ำของทางภาคเหนือของเรานะคะค่ะมีเครื่องปรับอากาศตัวใหญ่นะคะยี่ห้อไดกิน1ตัวค่ะเพดานสวยมากๆเลยค่ะเล่นระดับเป็นหลุมขึ้นไปนะคะคุณผู้ชมคะต่อไปเป็นห้องนี้ค่ะห้องนี้เพิ่งทำมาใหม่เหมือนกันนะคะก็จะเป็นห้องพักผ่อนจิบชาไปค่ะแล้วก็นั่งคุยกับเพื่อนไปหรือว่าตื่นเช้ามาไม่มีอะไรทำก็ชงกาแฟมานั่งดื่มตรงนี้ได้นะคะเป็นเขาติดกระจกติดหน้าต่างวินเซอร์ให้เรียบร้อยหมดแล้วค่ะมีเป็นมุ้งลวดนะคะก็ค่อนข้างปลอดภัยนะคะ
แต่ว่าความพิเศษของเขาคือเขาติดฟิล์มกันความร้อนให้ด้วยนะคะคุณผู้ชมต้องบอกเลยว่าเจ้าของบ้านเขาละเอียดมากๆเลยนะคะเน้นความละเอียดในการตกแต่งบ้านในการสร้างจุดแต่ละจุดเนี่ยค่ะละเอียดมากๆเลยโคมไฟสวยดีค่ะเนี่ยค่ะรอบห้องก็จะเป็นกระจกหน้าต่างบานใหญ่สูงนะคะยาวเลยค่ะเดี๋ยวจะพาไปชมห้องอีกห้องหนึ่งนะคะพาไปชมห้องอีกห้องหนึ่งขอโทษค่ะเดี๋ยวกลับมาตรงนี้นิดนึงนะคะค่ะนี่จะเป็นขั้นระดับสูงขั้นสูงขึ้นมานิดนึงพื้นจะยกระดับขึ้นมานิดนึงนะคะเนี่ยค่ะคุณผู้ชมคะห้องตรงนี้นะคะสามารถทำเป็นอีกหนึ่งห้องนอนเลยก็ได้นะคะสามารถทำเป็นห้องกั้นเอาเตียงมาไว้ตรงนี้หรือว่าเนี่ยค่ะตรงนี้จะเป็นหน้าต่างของห้องตรงนั้นแต่ว่ามีผ้าม่านกั้นไว้อยู่นะคะเพิ่มความเป็นส่วนตัวนะคะถ้าเกิดว่าทำห้องใหม่ขึ้นมาเนี่ยก็จะสบายในเรื่องของเพราะว่าเขาติดแอร์เครื่องปรับอากาศให้เรียบร้อยแล้วนะคะมีม่านสามารถเปิดปิดให้ความเป็นส่วนตัวได้นะคะค่ะรอบบ้านคือเห็นอยู่ไหนก็เห็นวิวบรรยากาศความร่มรื่นของตัวบ้านนะคะคุณผู้ชมอิ่มชอบมากๆเลยค่ะเจ้านางน้อยปลื้มมากเลยนะคะเนี่ยค่ะดูพัดลมนะคะคือสไตล์ของบ้านเนาะล้านนาแท้นะคะบวกกับความโมเดิร์นความทันสมัยของพัดลมดูสิคะเข้ากันมากๆเลยค่ะแล้วก็โซนนี้นะคะสามารถซื้อเป็นสามารถนำเฟอร์นิเจอร์โซฟามาวางไว้ตรงนี้นะคะเพื่อเป็นรับรองแขกอีกบริเวณหนึ่งก็ได้นะคะเดี๋ยวจะมีความพิเศษอีกหนึ่งห้องค่ะคุณผู้ชมตามมาเลยค่ะเชิญค่ะนี่นะคะเจ้าของบ้านเขาเพิ่งทำใหม่เลยค่ะอันนี้จะเป็นห้องอันนี้ทางเดินนะคะทางเดินจากตรงนี้มาก็เขาจะทำราวกั้นไว้นะคะเพื่อความปลอดภัยเนาะนี่ค่ะเชิญเลยค่ะเข้ามาก็จะให้ความรู้สึกเย็นสบายนะคะเพราะว่าเขาติดเครื่องปรับอากาศแบบ4ทิศทางยี่ห้อไดกินนะคะซึ่งห้องนี้เนี่ยสามารถปรับเป็นห้องนอนอีก1ห้องก็ได้นะคะหรือว่าจะเป็นห้องทำงานก็ได้หรือว่าจะทำเป็นห้องทำสมาธิก็ได้หรือฟิตเนสก็ได้โยคะก็ได้ค่ะซึ่งห้องนี้ค่ะเจ้าของบ้านเขาเพิ่งทำใหม่ขึ้นมาเดิมทีเนี่ยจะเป็นห้องโล่งเลยนะคะแต่ว่าเพื่อกันนกกันแมลงที่จะเข้ามาขับถ่ายเงี้ยค่ะก็คือเขาก็เลยติดกระจกกับผ้าม่านไว้นะคะแล้วก็ความพิเศษของเขาคือกระจกติดฟิล์มกันความร้อนเรียบร้อยแล้วนะคะค่ะด้านหน้าของเราก็จะเป็นวิวสวนค่ะวิวน้ำนะคะให้บรรยากาศร่มรื่นมากๆเลยค่ะเราสามารถทำห้องนี้เป็นห้องดูหนังก็ได้นะคะคือแล้วแต่ผู้อยู่อาศัยจัดการได้เลยค่ะห้องอเนกประสงค์นะคะพื้นที่เขาใช้เนี่ยก็จะเป็นพื้นไม้ลามิเนตค่ะเวลาเหยียบมาก็จะนุ่มเท้านะคะคุณผู้ชมค่ะโทนสีห้องก็จะออกแนวเป็นสีเทาสีขาวแล้วก็สีน้ำตาลมีความคุมโทนมากๆเลยค่ะเสาที่ใช้ก็จะเป็นเสาไม้สักแท้นะคะค่ะเอาละค่ะคุณผู้ชมเดี๋ยวเจ้านางน้อยแห่งเมืองล้านนานะคะจะพาไปชมสวนรอบบ้านฝั่งโน้นกันค่ะแต่ว่าตอนนี้ที่ยืนอยู่ตรงนี้นะคะก็อยู่ใต้ห้องอเนกประสงค์ที่พาชมเมื่อสักครู่นะคะก็ห้องนี้สามารถทำเป็นห้องพระนะคะเป็นห้องทำงานค่ะห้องทำสมาธิหรือว่าห้องอเนกประสงค์อะค่ะแล้วแต่ผู้อยู่อาศัยจะจัดการเลยนะคะว่าจะทำเป็นห้องแบบไหนนะคะแต่ว่าถ้าเป็นอิ่มนะคะอิ่มก็จะทำเป็นห้องพระค่ะเพราะว่าเขาใช้โหมดสีขาวนะคะเขาทาสีเป็นสีขาวรู้สึกสงบค่ะสามารถเข้ามานั่งทำสมาธิในห้องนี้ได้นะคะเอาละค่ะคุณผู้ชมเดี๋ยวเราจะเดินไปฝั่งนู้นกันนะคะเป็นประตูอีกฝั่งหนึ่งนะคะซึ่งบ้านหลังนี้มีประตู3ที่เป็นระบบรักษาความปลอดภัยที่แน่นหนามากๆเลยนะคะ
เนี่ยค่ะบรรยากาศร่มรื่นเย็นสบายมากเลยค่ะ อยากได้จักรยานสักคันหนึ่งนะคะ ไว้ปั่นรอบบ้านนะคะคุณผู้ชมฝั่งนู้นนะคะก็จะเป็นประตูทางเข้าด้านหลังบ้านนะคะ แต่ว่าตอนนี้เราจะยังไม่เปิดนะคะ ก็คือเราจะใช้แค่ประตู2ที่ที่เราผ่านเข้ามาแค่นั้นค่ะเนี่ยค่ะตลอดทางนะคะก็จะมีสถาปัตยกรรมเป็นแบบเล็กๆน้อยๆทำเป็นเสาขึ้นมานะคะเป็นใช้ตกแต่งระหว่างทางนะคะมีสระบัวด้วยค่ะนะคะร่มรื่นมากๆเลยนะคะค่ะคุณผู้ชมคะเป็นยังไงกันบ้างคะวันนี้เจ้านางน้อยพาทัวร์บ้านสวยที่มีเอกลักษณ์เป็นสไตล์ล้านนานะคะล้านนาประยุกต์ล้านนาร่วมสมัยค่ะซึ่งอยู่ท่ามกลางธรรมชาตินะคะบ้านใช้วัสดุพรีเมียมเกรดอย่างดีหมดเลยนะคะเขาทั้งปล่อยเช่าแล้วก็ปล่อยขายนะคะราคาเช่าอยู่ที่ 80,000 บาทต่อเดือนเท่านั้นเองค่ะแล้วก็ราคาขายอยู่ที่45 ล้านบาทนะคะพร้อมที่ดินแล้วก็บ้านหลังนี้มีความพิเศษตรงมีสระว่ายน้ำด้วยนะคะระบบน้ำเกลือค่ะลูกค้าท่านไหนสนใจก็ติดต่อได้ที่ City Six Property นะคะส่วนคลิปหน้าอิมจะพาชมบ้านสวยๆที่ไหนอีกอย่าลืมติดตามกันนะคะกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ YouTube Channel ของทางพวกเราด้วยค่ะวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ